บางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์โทร1771 Bax Ground Servicesเวลานี้ที่เมืองโปครอฟในแคว้นโดเนสกลายเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดและนองเลือดที่สุดของสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ And so what's one of the questions is if Ukraine does withdraw is how will they withdraw forces that are kind of south of Mirgorod, east of Mirgorod through this area because if Russia continues to close this kind of area it's going to be increasingly difficult for forces to keep defending. ทั้งสองฝ่ายต่างทุ่มกำลังเพื่อชิงเมืองยุทธศาสตร์สำคัญนี้ให้ได้และผลแพ้ชนะอาจกลายเป็นจุดชี้ชะตาของภูมิภาคดอนบาสในยูเครน Передусім, ми продовжуємо знищувати окупанта, і це найважливіше – зупиняти російські удари, як це можливо, і там, де це можливо. สถานการณ์จะเป็นอย่างไรดุเดือดแค่ไหนและเวลานี้ฝ่ายใดกำลังกุมความได้เปรียบติดตามใน World Story วันนี้ผมเจนนพรุตครับ Нашими громадами. Зупиняти їх треба там, куди вони прийшли. І знищувати там. กองทัพของยูเครนและรัสเซียกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพื่อชิงเมืองโปครอฟในแคว้นโดเนสทางตะวันออกของยูเครนนะครับโดยแผนที่จากสถาบันเพื่อการศึกษาสงครามชี้ว่ากองทัพรัสเซียกำลังรุกคืบเข้าสู่เมืองโปครอฟแต่ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดนะครับและต้องปะทะอย่างหนักกับทหารยูเครนที่นั่นรวมถึงรุกเข้าเมืองโรดินสกี้และพื้นที่ใกล้เมืองเฮริชิเน่ขณะเดียวกันรัสเซียยังเปิดปฏิบัติการด้วยยานเกราะมุ่งสู่เมืองมิโนกราดทางตะวันออกของโปครอฟทางฝั่งยูเครนออกมาปฏิเสธข่าวการถูกปิดล้อมนะครับและกล่าวว่ายังคงต่อสู้กับรัสเซียอย่างดุเดือดหน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครนหรือ GUR เปิดปฏิบัติการทางอากาศและภาคพื้นดินส่งกำลังเสริมเข้าไปในพื้นที่โปครอฟและรักษาเส้นทางลำเลียงแนวหน้านอกจากนี้ยังใช้โดรนโจมตีศูนย์เทคโนโลยีรูบิคอนของรัสเซียในเมืองอัฟดิฟกาซึ่งเป็นเมืองในยูเครนที่รัสเซียยึดมาได้เมื่อนานมาแล้วครับและยูเครนยังเปิดปฏิบัติการโจมตีในหลายพื้นที่รอบเมืองทั้งที่โปครอฟเฮริชิเน่โดโบบริยาโดยมีเป้าหมายเพื่อแบ่งกำลังของรัสเซียออกเป็น2ส่วนรวมถึงเคลียร์พื้นที่ในเมืองชาโคเวขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ออกเยี่ยมทหารในพื้นที่แนวหน้าใกล้กับโปครอฟนะครับและกล่าวว่ามีทหารของรัสเซียประมาณ 200-300 นายในตัวเมืองโปครอฟนี่ถือเป็นการสู้รบที่ดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราไม่ได้เห็นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนับตั้งแต่ยุทธการที่บักมุดซึ่งเป็นเมืองที่ยูเครนถอนกำลังออกมาWe consider it more of a kind of large gray zone where we can obviously Russian infiltration troops are moving very deep into the city, the northwest corner, the northern corner. To what extent they control this whole area is kind of unclear, but it is clear that the last week or two, Russia has accumulated a larger and larger force in the city. Different estimates put at maybe 200-300 or more soldiers, and clearly that as more soldiers enter the city, Russia is getting a better kind of a degree of control over the city itself. เมืองโปครอฟนั้นมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างมากนะครับซึ่งรัสเซียพยายามยึดเมืองนี้ให้ได้มามากกว่า1 ปีแล้วที่นี่เป็นทั้งฐานที่มั่นและเป็นศูนย์กลางการขนส่งกำลังบำรุงที่สำคัญของยูเครนในแนวรบด้านตะวันออกโดยมีทางหลวง T054 เป็นถนนสายสำคัญที่เชื่อมโปครอฟกับเมืองหลายแห่งในโดเนสที่ยูเครนยังควบคุมอยู่เช่นคามาทรอสคอสเตียนตินิฟกาและสโลเวียนส์ซึ่งเมืองเหล่านี้คือแนวป้อมปราการหรือ Fortress Belt ครับที่ยูเครนใช้ยันทัพรัสเซียในแคว้นโดเนส นั่นหมายความว่าถ้ารัสเซียยึดเมืองโปครอฟไปได้พวกเขาจะกุมความได้เปรียบอย่างมากในทางตรงกันข้ามยูเครนก็จะเสียเปรียบอย่างมากเช่นกันครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่เราเห็นฝ่ายหนึ่งทุ่มสรรพกำลังเพื่อรักษาเมืองนี้ไว้
และอีกฝ่ายสั่งบุกเต็มที่เพื่อยึดเมืองนี้ให้ได้ แม้ต้องสละชีวิตกำลังพลเป็นจำนวนมาก So for Russia, Russia has advanced probably about twice the rate in 2025 as it did in 2024. But in many cases, they're advancing in somewhat less important directions. They didn't take as many large cities. Obviously, Russia got to the outskirts of Pokrovsk last August, in August 2024. They weren't able to take the city. It took them a long time to advance to Toretsk and Chasiv Yar. So some of these kind of key battles took quite a while for them. So Pokrovsk would be this really important kind of informational win for Russia, and also an operational kind of success. นับตั้งแต่สงครามปะทุขึ้นเมื่อปี 2022 มาจนถึงตอนนี้รัสเซียสามารถควบคุมพื้นที่ในแคว้นโดเนตส์ได้ประมาณ 70% นะครับและรุกคืบไปอย่างช้าๆแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่รกร้างหรือไม่ก็หมู่บ้านเล็กๆครับแต่ไม่มีข่าวการยึดเมืองใหญ่ของยูเครนมานานมากแล้วครับจนกระทั่งมาถึงที่โปครอฟการที่รัสเซียยึดเมืองโปครอฟได้ก็จะเป็นผลงานสำคัญของพวกเขาในปี 2025แต่ก็ต้องรอดูครับว่าจะยึดได้หรือไม่เพราะยูเครนก็คงไม่ยอมเสียเมืองนี้ไปง่ายๆอย่างแน่นอนแต่สมมุติว่ารัสเซียสามารถยึดโปครอฟได้สำเร็จจริงๆคำถามสำคัญคือเป้าหมายต่อไปของพวกเขาจะเป็นที่ไหนณเวลานี้ผู้เชี่ยวชาญมองว่าเป้าหมายต่อไปของรัสเซียอาจเป็นที่คามาทรอสและสโลเวียนส์ซึ่งเป็นเมืองสำคัญของยูเครนครับI think it's very difficult to predict things more than 3 months in advance of this war, and so I won't won't make any kind of solid predictions right now. I don't think Sloviansk and Kramatorsk are at risk this year. I think that'll be a focus for next year. But if Russia's able to capture Pokrovsk, then it is a question of where will they reorient their focus. Because right now they're making this the focus. They're putting a lot of the reinforcements with key UAV units, with other kind of main units. I think Sloviansk Kramatorsk is really still the most kind of vital, important part of Donetsk Oblast for Ukraine to defend. It is still the center for command and control, for logistics, and for holding much of the front line. It kind of operates in these two cities. ณเวลานี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าเมืองโปครอฟจะตกเป็นของใครระหว่างรัสเซียกับยูเครนข้อมูลข่าวสารยังคงหลั่งไหลออกมาไม่หยุดครับและหลายอย่างก็ขัดแย้งกันเองเอาเป็นว่าณตอนนี้เราสรุปได้ครับว่าการปะทะยังคงเกิดขึ้นอย่างดุเดือดแต่อีกไม่นานครับหลังฝุ่นควันในสนามรบจางลงเราคงได้เห็นกันชัดๆว่าธงของใครจะโบกสะบัดเหนือเมืองแห่งนี้แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คอมเมนต์กันมาได้นะครับและถ้าชอบเรื่องราวของ World Story ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในทุกช่องทางของ PPTV ออนไลน์นะครับ